มันสิไทยพาณิชย์300เนี่ยคือถ้าเปิดกล้องแล้วมันหลอกผมบอกให้ดูว่ามันไม่มีค่า
ก็น่าจะดีจ้ามันต้องจ้าที่ทำเยอะ